US PCE พุ่งสูงที่สุดในรอบเกือบ40 ปี ยุโรปยังรอดตัวจากวิกฤตพลังงาน สหรัฐระบายน้ำมันสำรองสู้กับรัสเซีย สัปดาห์นี้มีอะไรอีกติดตามได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up by Beauty Investor นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะต้องบอกทุกๆคนแบบนี้นะคะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวในแดนบวกเกือบทั้งหมดเลยนะคะโดย S&P 500 แล้วก็ NASDAQ นะคะมีการปรับตัวขึ้นนะ 0.06% นะคะแล้วก็ 0.65% ตามลำดับนะคะเนื่องจากได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่นักลงทุนเนี่ยคาดหวังว่าจะมีความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะเพื่อหาข้อยุติในการทำสงครามนั่นเองค่ะรวมถึงยังได้แรงหนุนจากราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะช่วยให้ตลาดคลายความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะนักลงทุนเนี่ยยังคงมีความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะคะจะมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมเดือนหน้านะคะหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะโดยตัวเลขล่าสุดอย่าง PCE หรือว่าดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลที่ไม่รวมอาหารแล้วก็พลังงานนะคะมีการปรับตัวขึ้นมาสูงที่สุดในรอบเกือบ40 ปีทีเดียวนะคะเพื่อนๆคะโดยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 5.4% year on year นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะก็เป็นตัวเลขที่มากที่สุดนะคะนับตั้งแต่เดือนเมษายน 1983 เลยทีเดียวนะคะอย่างไรก็ตามค่ะตัวเลขนี้เนี่ยออกมาต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะคะที่ระดับ 5.5% ค่ะทั้งนี้ค่ะการประกาศตัวเลขการจ้างงานในเดือนมีนาคมนะคะบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทุกคนค่ะโดยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นมากว่า 430,000 กับ 1,000 ตำแหน่งงานนะคะแต่ว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะที่ 400,000 กับ 90,000 ตำแหน่งนั่นเองค่ะส่วนอัตราการว่างงานบ้านนะคะปรับตัวลงมาอยู่ที่ระดับ 3.6% ค่ะซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะที่ 3.7% นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะตลาดยังได้แรงหนุนจากการที่ S&P Global เปิดเผยในวันศุกร์ว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายของสหรัฐอเมริกานะคะปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 58.8 ในเดือนมีนาคมค่ะซึ่งก็เป็นระดับที่สูงที่สุดตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2021 กันเลยทีเดียวนะทุกคนนะโดยดัชนี PMI นะคะที่อยู่เหนือระดับ 50 เนี่ยบ่งชี้ว่าภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกายังคงมีการขยายตัวค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆคะเรากระโดดข้ามมาฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะอย่างดัชนีสต็อก50นะคะปิดบวก 1.32% นะคะโดยยังคงรอดตัวจากวิกฤตพลังงานนะคะหลังจากที่นายดิมิทรีเพรสคอฟนะคะโฆษกเคมลินเนี่ยเขากล่าวว่ารัสเซียเนี่ยจะยังไม่ตัดก๊าซธรรมชาติที่ส่งไปยังยุโรปนะคะเนื่องจากว่ายุโรปเนี่ยยังไม่ถึงกำหนดชำระค่าก๊าซจนกว่าจะถึงกลางเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะสำหรับก๊าซที่ได้นำเข้าจากรัสเซียหลังวันที่1 เมษายนนะคะซึ่งรัสเซียเนี่ยก็ได้ตั้งเงื่อนไขว่าคุณจะต้องจ่ายเป็นเงินสกุลรูเบิลเท่านั้นค่ะเอาละค่ะเรามาฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะส่วนใหญ่ก็ปรับตัวขึ้นได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะนำโดย China A50 ค่ะที่มีการปิดบวก 3.55% นะคะแล้วก็เซ็นเซกที่ปิดบวก 3.34% นั่นเองค่ะจะมีก็แค่ญี่ปุ่นนะคะที่ปรับตัวลง 1.72% ค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโดยตลาดหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นนะคะรับความหวังในการเจรจาระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนั่นเองค่ะรวมถึงคาดว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมด้วยนะคะหลังตัวเลขเศรษฐกิจของจีนอย่างดัชนี PMI เนี่ยภาคการผลิตออกมาชะลอตัวนะคะสู่ระดับ 49.5 นะคะแล้วก็ภาคการบริการที่ระดับ 48.4 ค่ะรวมไปถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะในส่วนของดัชนีของประเทศไทยกันบ้างนะคะอย่างดัชนีเซ็ตอินเด็กซ์นะคะก็ปิดบวก 1.46% ค่ะโดยประเทศไทยนะคะได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่แบงก์ชาติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้นะคะที่ 0.5% ค่ะแบบเป็นเอกฉันท์กันเลยทีเดียวนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทปท.ก็ได้มีการปรับลดการคาดการณ์การเติบโตของ GDP ไทยนะคะในปีนี้ลงมาอยู่ที่ 3.2% ค่ะจากเดิมที่ 3.4% เนี่ยนะคะแล้วก็มีการปรับคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในปีนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะมาอยู่ที่ 4.9 ค่ะจากเดิมอยู่ที่ 1.7% ค่ะ
เอาละค่ะเรามาในส่วนของน้ำมันแล้วก็ทองคำกันบ้างนะคะอย่างสัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI นะคะปรับตัวลง 12.75% โอ้โหเยอะทีเดียวนะคะหลังจากถูกกดดันจากการที่สหรัฐอเมริกาค่ะยืนยันว่าจะระบายน้ำมันในคลังสำรองจำนวนกว่า1 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะเพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันค่ะแล้วก็ยังคงถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปสงค์ชะลอตัวนะคะหลังจากที่จีนเนี่ยมีการล็อกดาวน์เมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในส่วนของทองคำนั้นนะคะราคาก็ยังคงมีความผันผวนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทุกคนค่ะโดยปิดลบ 1.55% นะคะเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยยังคงจับตาสถานการณ์การเจรจาระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนอย่างใกล้ชิดนะคะว่าจะออกมาในทิศทางไหนค่ะรวมถึงยังกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนหน้าด้วยค่ะสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะต้องติดตามการเจรจาระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะรวมไปถึงจะต้องจับตาตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบของสหรัฐอเมริกานะคะหลังจากคุณโจไบเดนเนี่ยยืนยันว่าจะปล่อยน้ำมันสำรองออกมาใช้ค่ะดังนั้นนะคะสัปดาห์หน้าคาดว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะยังคงผันผวนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะส่วนคนที่รอจังหวะซื้อหุ้นอยู่แนะนำให้รอเฟดมินิทกับ ECB policy statement ที่จะออกมาในคืนวันพุธก่อนนะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีการส่งสัญญาณการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดขึ้นมากกว่าที่แถลงเอาไว้ก่อนหน้านั่นเองค่ะสำหรับตลาดหุ้นจีนนะคะอย่าเพิ่งรีบเข้าไปซื้อนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าวันจันทร์วันอังคารนะคะเป็นวันหยุดของเขาค่ะแล้วค่อยซื้อกันอีกทีวันพุธดีกว่านะส่วนในวันศุกร์นะคะก็จะมีการประชุมแบงก์ชาติอินเดียนะคะคาดว่ายังคงดอกเบี้ยเอาไว้อยู่ค่ะแต่ว่าต้องจับตาสัญญาณการดำเนินนโยบายการเงินในระยะถัดไปนะคะหลังจากที่เงินเฟ้อเนี่ยพุ่งสูงกว่ากรอบเป้าหมายที่ 6% ไปแล้วนั่นเองค่ะเอาละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ